สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงปรากฏการณ์การแพร่กระจายคลื่นวิทยุแบบหนึ่งที่เรียกว่า TEP หรือการแพร่กระจายคลื่นข้ามเส้นศูนย์สูตรครับผม trans-equatorial propagation ใช่ค่ะ มันคืออะไร แล้วทำไมนักวิทยุสมัครเล่นในไทยหรือคนที่สนใจเรื่องคลื่นวิทยุเนี่ยน่าจะสนใจเรื่องนี้เป็นพิเศษ วันนี้เรามีข้อมูลจากงานวิจัยมาคุยกันค่ะ ครับ TEP นี่ก็นับว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ค่อนข้างเฉพาะทางแต่ก็มีพลังมากนะครับ มันอาศัยสภาวะพิเศษของชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์ที่เกิดแถวๆเส้นศูนย์สูตรแม่เหล็กโลก อ๋อแถวเส้นศูนย์สูตรแม่เหล็กใช่ครับ ซึ่งมันเป็นกุญแจสำคัญเลยที่ทำให้เราติดต่อสื่อสารระยะไกลมากๆได้ด้วยคลื่น VHF ซึ่งปกติแล้วเนี่ยคลื่นย่านนี้มันไปได้ไม่ไกลขนาดนั้น โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลย TEP นี่มันคืออะไรกันแน่คะ เห็นว่ามันทำให้ติดต่อได้ไกลมากๆ เป็นพันๆกิโลเมตรเลย ถูกต้องครับ ระยะทางนี้คือ 2,500 ถึง 5,000 กิโลเมตรได้เลยนะครับสำหรับย่านความถี่ VHF ซึ่งปกติเราใช้คุยกันใกล้ค่ะ ๆ มันมักจะเกิดในเส้นทางที่พาดข้ามเส้นศูนย์สูตรแม่เหล็กโลก ส่วนใหญ่ก็แนวเหนือใต้ครับ ถูกเจอครั้งแรกเนี่ยก็นานแล้วนะครับ ปลายทศวรรษ 1940 นู่นเลย โห นานมาก ครับนักวิทยุสมัครเล่นกับทหารเขาเจอ ตอนนั้นก็งงกันใหญ่ เพราะว่าใช้ความถี่สูงตั้ง 50-60 เมกะเฮิรตซ์ติดต่อข้ามซีกโลกได้ไง มันไม่น่าจะเป็นไปได้ตามทฤษฎีการสะท้อนในชั้น F2 แบบเดิมแล้วเขาเริ่มใช้กันจริงๆ จังๆ เมื่อไหร่คะ ๆ เริ่มใช้กันเยอะๆ ก็ช่วงปี 1957-58 ครับ เป็นช่วงที่ดวงอาทิตย์มีกิจกรรมสูงมาก ในวัฏจักรที่ 19 พอดี แปลว่าคลื่น VHF ที่ปกติมันควรจะทะลุชั้นบรรยากาศออกไปนอกโลก มันกลับถูกเหมือนมีอะไรบางอย่างพาข้ามโลกไปได้เหรอคะ ใช่เลยครับไออะไรบางอย่างที่ว่าเนี่ยมันคือความผิดปกติในชั้นบรรยากาศ ionosphere หรือ ionospheric anomalies ที่ทำตัวเหมือนกับท่อหรือช่องทางพิเศษนำสัญญาณ VHF ข้ามไปได้ อ๋อ ซึ่งมันจะต่างจากโหมด VHF-DX อื่นๆ อย่างเช่น sporadic E หรือ meteor scatter ที่อาจจะเคยได้ยินกัน พวกนั้นมันจะเกิดเป็นพักๆคาดเดายากกว่า ค่ะค่ะ เคยได้ยิน ES ค่ะ ครับแต่ TET ที่เกิดใกล้เส้นศูนย์สูตรเนี่ยมันจะเกิดซ้ำๆในช่วงเวลาในฤดูกาลที่ค่อนข้างจะแน่นอนกว่าสำหรับประเทศไทยเรา นี่คือโอกาสสำคัญเลยครับ ที่จะติดต่อกับสถานีไกลๆอย่างออสเตรเลียตอนเหนือ หรือบางทีไปถึงแอฟริกาใต้ได้ด้วย VHF ซึ่งปกติมันยากมาก ฟังดูน่าทึ่งมากค่ะ แล้วกลไกเบื้องหลังจริงๆ มันทำงานยังไงคะ ทำไมชั้นบรรยากาศแถวเส้นศูนย์สูตรถึงทำอะไรแปลกๆ แบบนี้ได้ ครับหัวใจสำคัญมันอยู่ที่ชั้น F2 ของ ionosphere ที่ความสูงประมาณ 150-300 กิโลเมตร แต่ต้องย้ำว่าเราพูดถึงเส้นศูนย์สูตรแม่เหล็กโลกนะครับ ไม่ใช่เส้นศูนย์สูตรทางภูมิศาสตร์ อ๋อ คนละเส้นกัน ครับผม บริเวณนี้เนี่ยมันมีปรากฏการณ์สำคัญอยู่ 2 อย่าง อย่างแรกเรียกว่า equatorial ionization anomaly หรือ EIA พูดง่ายๆก็คือประจุไฟฟ้าใน ionosphere เนี่ยมันไม่ได้หนาแน่นที่สุดตรงเส้นศูนย์สูตรพอดี อ้าวแล้วคะ ครับ แต่มันกลับมียอดความหนาแน่นสูงสุดอยู่ห่างออกไปทางเหนือกับใต้ ประมาณ 15 องศาลัติจูดแม่เหล็ก อ๋อ เป็นสันเขาสองแนว คล้ายๆอย่างนั้นครับ เกิดจากกลไกที่เรียกว่า Fountain Effect คือพลาสมามันถูกแรง E cross B ดันขึ้น แล้วก็ไหลไปตามเส้นแรงแม่เหล็ก ไปกองรวมกันตรงลัติจูด 15 องศาเหนือใต้นั่นแหละครับ เกิดเป็นยอดความหนาแน่น 2 ยอดนี้ เข้าใจค่ะ เหมือนมีโครงสร้างรออยู่แล้ว แล้วอะไรมาจุดประกายให้เกิด TEP ขึ้นมาคะ ตัวจุดประกายคือปรากฏการณ์ที่ 2 ครับ เรียกว่า Equatorial Spread F หรือ ESF อันนี้จะเกิดเฉพาะตอนกลางคืนนะครับ มันคือความไม่เสถียรของพลาสมาทำให้เกิดเหมือนกับฟองอากาศ หรือว่าปล่องที่มีพลาสมาเบาบางลอยตัวสูงขึ้นไปในชั้น F2 ฟองอากาศ ลอยได้สูงแค่ไหนคะ โอ้โห สูงมากครับ อาจจะถึง 2,000 กิโลเมตรเลยทีเดียว ทีนี้จุดสำคัญที่สุดคือไอ้เจ้าฟองอากาศ ESF เนี่ยโครงสร้างภายในของมันจะเรียงตัวตามแนวเส้นแรงแม่เหล็กโลกเป๊ะๆเลย อ๋อ มีการเรียงตัว ใช่ครับ เกิดเป็นโครงสร้างย่อยๆ ที่เรียกว่า Field Aligned Irregularities หรือ FAIs FAIs ที่เรียงตัวตามสนามแม่เหล็กนี่เองที่เป็นตัวการทำให้เกิด TEP ใช่แล้วครับ การเรียงตัวนี้แหละที่ทำให้เกิดกลไกการกระเจิง scattering หรือบางทีก็นำคลื่น guiding ducking ที่เป็นเอกลักษณ์ของ TEXP ซึ่งก็จะมีอยู่ 2 แบบหลักๆ ครับ
มีแบบไหนบ้างคะแบบแรกคือแบบท่อหรือ ducted coronal hole อันนี้สัญญาณจะค่อนข้างดีครับคมชัดเหมือนถูกกักในท่อระหว่างยอด EIA เหนือใต้สัญญาณมันกระโดดข้ามเส้นศูนย์สูตรไปเลยไม่ต้องตกถึงพื้นโลกก่อนโหดีจังครับแต่อันนี้ต้องการยอด EIA ที่สมมาตรกัน แล้วก็หนาแน่นพอสมควร ส่วนแบบที่ 2 คือแบบกระเจิง scatter อันนี้จะเจอบ่อยกว่า โดยเฉพาะช่วงเย็นค่ะๆสัญญาณจะกระเจิงออกจาก FAIs ในฟองอากาศ ESF แต่ข้อเสียคือสัญญาณมักจะเบา แล้วก็สั่นๆ เพี้ยนๆหน่อย มี flutter หรือ distortion เพราะว่าฟองอากาศมันเคลื่อนที่ แล้วสัญญาณมันก็เดินทางมาหลายเส้นทางพร้อมกัน อ๋อเข้าใจค่ะ แล้วทำไม ESF มันต้องเกิดตอนกลางคืน หรือว่าช่วงหัวค่ำเท่านั้นล่ะคะ มันเกี่ยวข้องกับพระอาทิตย์ตกดินโดยตรงเลยไหมคะ เกี่ยวโดยตรงเลยครับ เขาเรียกว่า Terminator Effect คือพอพระอาทิตย์ตกดินปุ๊บ ชั้นบรรยากาศ Delayer ด้านล่างที่เคยดูดกลืนคลื่นวิทยุเนี่ย มันจะหายไปเร็วมาก ค่ะ ในขณะเดียวกันชั้น F2 ด้านบนก็เริ่มเย็นลง ความหนาแน่นก็เปลี่ยนแปลงเร็ว การเปลี่ยนแปลงฉับพลันตรงรอยต่อกลางวันกลางคืนนี่แหละครับ ที่ไปกระตุ้นให้เกิดความไม่เสถียรแบบ Rayleigh-Taylor Instability จนกลายเป็นฟองอากาศ ESF ลอยขึ้นมา นี่คือเหตุผลว่าทำไมนักวิทยุสมัครเล่นต้องรอจังหวะช่วงเย็นถึงค่ำครับ เข้าใจแจ่มแจ้งเลยค่ะ ทีนี้กลับมาที่ประเทศไทยเรา ตำแหน่งของเราที่อยู่ประมาณลัติจูดภูมิศาสตร์ 7.9 ถึง 18.7 องศาเหนือเนี่ย มันได้เปรียบเรื่อง TEP ยังไงคะ แล้วเรื่องลัติจูดแม่เหล็กโลกหรือ GML ที่อาจารย์ย้ำตะกี้นี้ มันสำคัญแค่ไหน สำคัญมากๆครับ เพราะ TEP มันถูกควบคุมโดยสนามแม่เหล็กโลกเป็นหลัก เราต้องดูตำแหน่งของเราเทียบกับ Latitude แม่เหล็กโลก GML ครับ ค่ะ จากข้อมูลเนี่ยพื้นที่ทางใต้ของไทยอย่างภูเก็ต GML เขาจะอยู่ประมาณ 1.1 องศาเหนือ ใกล้เส้นศูนย์สูตรแม่เหล็กมากๆ ก็เหมาะกับการศึกษาการเกิด ESF อืม แต่ที่น่าสนใจมากๆสำหรับนักวิทยุคือ พื้นที่ตอนกลางกับตอนเหนือ อย่างกรุงเทพลัติจูดภูมิศาสตร์ประมาณ 13.7 องศาเหนือ หรือเชียงใหม่ 18.7 องศาเหนือเนี่ยกลับกลายเป็นว่าอยู่ตรงใต้แนวยอดความหนาแน่นของ EIA ทั้งซีกโลกเหนือพอดีเป๊ะเลยครับ โห จริงเหรอคะ การที่กรุงเทพเชียงใหม่อยู่ตรงยอด EIA เหนือพอดี มันมีความหมายยังไงกับการติดต่อระยะไกลอะคะแปลว่าเราต้องยิงสัญญาณไปทางใต้ ตั้งฉากกับเส้นศูนย์สูตรแม่เหล็ก เพื่อไปหาคู่ของมันที่เป็นยอด EIA ทางใต้ อย่างเช่นที่ออสเตรเลียใช่ไหมคะ ถูกต้องเป๊ะเลยครับ การที่เราอยู่ในเขตยอด EIA Crest นี่แหละ คือความได้เปรียบเชิงกลยุทธ์สุดๆเลย มันเหมือนกับว่าเราอยู่บนแท่นยิงที่ดีที่สุดสำหรับ ESCP โอ้โห โดยเฉพาะแบบ ducted หรือ throttle hop ที่สัญญาณดีๆ ไปไกลๆ เพราะมุมยิงสัญญาณจากตำแหน่งเราเนี่ย มันเหมาะมากที่จะเข้าสู่ท่อในชั้น F layer ได้ง่ายกว่าสถานีที่อยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรแม่เหล็กมากๆ อย่างภูเก็ต อ๋อ เป้าหมายหลักของเราจึงเป็นการสร้างเส้นทางที่สมมาตรหรือ conjugate path ไปยังยอด EIA ทางใต้ ซึ่งก็คือออสเตรเลียตอนเหนือ เขต VK8 V ข้อ6นั่นเองครับ สุดยอดเลยค่ะ แสดงว่าตำแหน่งเราดีมากๆเลย แต่ TEP ก็ไม่ได้เกิดตลอดเวลาใช่ไหมคะ ต้องรอจังหวะเรื่องดวงอาทิตย์ด้วย เห็นว่าต้องรอช่วงที่ดวงอาทิตย์มีกิจกรรมสูงๆทำไมคะ ครับ เพราะว่ากิจกรรมสุริยะสูงๆเนี่ย ซึ่งเราวัดจากค่า Solar Flux Index หรือ SFI สูง ค่ะ SFI ๆ ครับ มันจะทำให้ชั้น F2 และโดยเฉพาะอย่างยิ่งยอด EIA ทั้งสองซีกโลก มีความหนาแน่นของประจุสูงขึ้นมากๆ ซึ่งจำเป็นต่อการกัก หรือกระเจิงคลื่น VHF ให้ข้ามไปได้ไกลๆ อ๋อ ต้องมีประจุเยอะใช่ครับ ในช่วงโซลาร์แม็กซิมัมที่ดวงอาทิตย์คึกคักมากๆเนี่ย ชั้น F2 ปกติอาจจะรองรับความถี่ได้ถึง 45 เมกะเฮิรตซ์ แต่ TEP ที่มันอาศัยความผิดปกติพวกนี้ มันสามารถดันความถี่ใช้งานได้สูงถึง 60 เมกะเฮิรตซ์ หรือมากกว่านั้นได้เลยครับ แต่ว่ามันมีจุดที่น่าสนใจนิดหนึ่งนะครับ อาจจะดูขัดกันหน่อย ๆ ขัดกันยังไงคะ คือเราต้องการ SFI สูงๆ เพื่อให้ EIA แข็งแรงก็จริง แต่ในขณะเดียวกัน สภาวะสนามแม่เหล็กโลกโดยรวมเนี่ยมันต้องสงบ อ้าว สงบเหรอคะ ใช่ครับ คือค่า KP ต้องต่ำๆ เพื่อให้ฟองอากาศ ESF ที่จะเกิดหลังพระอาทิตย์ตกเนี่ย มันพัฒนาได้อย่างเป็นระเบียบ มีโครงสร้าง FAIS ที่ชัดเจน ถ้าเกิดมีพายุแม่เหล็กโลกคือ KP สูงๆ มันจะไปรบกวนการก่อตัวนี้ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
คืออยากให้ไอโอโนสเฟียร์มีประจุเยอะแต่ไม่อยากให้สนามแม่เหล็กโลกมันปั่นป่วน ถูกต้องครับ ต้องดูทั้ง SFI สูงๆ และ KP ต่ำๆ ควบคู่กันไป ค่ะ แล้วเรื่องเวลานอกจากช่วงเย็นถึงค่ำแล้ว มีช่วงไหนของปีที่ดีเป็นพิเศษไหมคะ มีครับ ช่วงที่ดีที่สุดคือช่วง Equinox Equinox ครับ ประมาณเดือนมีนาคมเมษายน แล้วก็กันยายนตุลาคม เพราะว่าช่วงนี้การเอียงของแกนโลกกับแกนแม่เหล็กโลก เทียบกับดวงอาทิตย์เนี่ย มันส่งเสริมให้ Fountain Effect ทำงานได้ดีที่สุด ทำให้ยอด EIA ทั้งเหนือและใต้มีความหนาแน่นสูง แล้วก็สมมาตรกันมากที่สุด อ๋อ สมมาตรกัน ใช่ครับ ซึ่งเหมาะสุดๆสำหรับ TEP แบบ Ducted Caudal Hop ที่ต้องการความสมมาตรนี่แหละครับ อันนี้จะตรงข้ามกับ Sporadic E นะครับ ES นี่จะพีคช่วงหน้าร้อนหรือ Solstice ค่ะ ดังนั้นกลยุทธ์ก็คือ หน้าร้อนก็อาจจะเน้นเล่น ES ไป พอถึงช่วง Equinox ก็หันมาโฟกัส TEP ทางทิศใต้ในช่วงเย็นๆค่ำๆครับ สรุปก็คือสภาวะไอโอโนสเฟียร์ที่ปกติอาจจะดูเหมือนเป็นปัญหา อย่างพวก ESF หรือฟองอากาศ EPB ที่ไปรบกวนสัญญาณดาวเทียม GPS อะไรทั่วนั้น กลายเป็นพระเอกสำหรับ TEP ไปเลย ใช่เลยครับ นี่คือหัวใจสำคัญเลยครับ ปัญหากลายเป็นโอกาส สูตรสำเร็จคือ SFI สูง KP ต่ำ ช่วงเวลาเย็นถึงค่ำและช่วงฤดู Equinox ถ้าเห็นพยากรณ์อากาศอวกาศบอกว่า คืนนี้มีโอกาสเกิด ESF หรือ EPB สูง นั่นแหละครับ สัญญาณดีสำหรับนักล่า TEP เลย สุดยอดเลยค่ะอาจารย์ ทีนี้ถ้าเราอยากจะลองใช้งาน TEP จริง ๆ จัง ๆ บ้าง ต้องเตรียมตัวยังไงคะ อุปกรณ์แบบไหนถึงจะเหมาะคะ รู้ว่าย่าน 6 เมตร หรือ 50 เมกะเฮิรตซ์เป็นย่านหลัก ใช้โหมดเสียง SSB ธรรมดา พอไหวไหมคะ SSB ก็พอติดต่อได้ครับ โดยเฉพาะถ้าโชคดีเจอแบบ ducted สัญญาณจะพอฟังรู้เรื่อง แต่ถ้าเจอแบบ scattered ที่เจอบ่อยกว่าเนี่ย สัญญาณมันจะเบามาก แล้วก็สั่นๆ เพี้ยนอืม ๆ ดังนั้นสิ่งที่แทบจะเรียกว่าจำเป็นเลยในยุคนี้คือโหมดดิจิทัลสำหรับสัญญาณอ่อนครับ อย่างพวก FT8 หรือ Q65 อ๋อ FTA ที่ฮิตๆกัน ใช่ครับ ส่วนใหญ่จะใช้กันแถวๆ 50.275 เมกะเฮิรตซ์ ความเจ๋งของมันไม่ใช่แค่รับสัญญาณที่เบามากๆ ต่ำกว่า noise ได้เท่านั้นนะ แต่ที่สำคัญกว่าสำหรับ TEP คือ มันทนทานต่อสัญญาณที่จางหายเร็วๆ fading แล้วก็เพี้ยนมากๆ จากการกระเจิงในฟองอากาศได้ดีกว่า SSB เยอะเลย ค่ะ ทำให้เรามีโอกาสถอดรหัสได้ QSO แม้สัญญาณจะแย่มากๆ ก็ตาม แล้วเรื่องสายอากาศกับกำลังส่งล่ะคะ ต้องลงทุนเยอะไหม จำเป็นต้องใช้แบบไหนคะ ค่อนข้างสำคัญครับ ควรจะต้องใช้สายอากาศทิศทางที่มีอัตราขยายสูง หรือ High Gain Directional Antenna อย่างเช่น Yagi หลาย ๆ Element ค่ะ ยากี้ ครับ เพื่อบีบสัญญาณไปในทิศทางเดียว แล้วก็ต้องติดตั้งให้แผ่คลื่นในมุมต่ำ หรือ Low Angle Radiation ที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อให้สัญญาณไปได้ไกล แล้วก็เข้าสู่ท่อ F layer ได้ดี มุมต่ำ ครับ ส่วนกำลังส่ง หรือถ้าพูดให้ถูกคือ Effective Radiated Power ERP ก็มีผลครับ เพราะสัญญาณ TEP มันเดินทางไกล เสียพลังงานไปเยอะ การมี ERP ที่เหมาะสม ก็จะช่วยเพิ่มโอกาสให้สัญญาณไปถึงปลายทางได้แรงพอ ๆ ค่ะ แต่ที่สำคัญมากๆ ไม่แพ้กันเลย หรืออาจจะสำคัญที่สุดด้วยซ้ำคือความแม่นยำในการหันสายอากาศครับ ความแม่นยำ หมายถึงต้องหันไปทางทิศใต้เป๊ะๆเลยเหรอคะ เกือบใช่ครับ แต่ต้องแม่นกว่านั้นอีก คือต้องหันให้ตั้งฉากกับแนวเส้นศูนย์สูตรแม่เหล็กอย่างแม่นยำเลยนะครับ โห แล้วยังต้องปรับแก้ค่าความเบี่ยงเบนแม่เหล็ก หรือ magnetic declination ด้วย อย่างที่เชียงใหม่ ค่านี้ประมาณ-0.92 องศา เกือบองศาหนึ่งไปทางตะวันตก ละเอียดจัง ครับ เพราะว่าโครงสร้าง FAI ที่เราจะใช้สะท้อนหรือกระเจิงสัญญาณเนี่ย มันเรียงตัวตามสนามแม่เหล็กเป๊ะๆเลย การหันพลาดไปแค่องศาเดียว อาจจะทำให้พลาด QSO ข้ามทวีปไปเลยก็ได้ครับ โห ต้องใส่ใจรายละเอียดมากๆเลยนะคะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่า เมื่อไหร่สภาวะมันพร้อมแล้ว น่าจะลองหา TEP ดู ต้องคอยติดตามตัวชี้วัดสภาพอวกาศครับ หลักๆก็คือ 1. Solar Flux Index SFI ควรจะสูงหน่อย อย่างที่บอกเกิน 165 SFU ขึ้นไป ยิ่งสูงยิ่งดีครับ 2. ดัชนี KP Planetary K Index อันนี้ควรจะต่ำๆ แสดงว่าสนามแม่เหล็กโลกสงบ เช่น KP 0 1 หรือ 2 กำลังดีเลย ท
ถ้ามีข้อมูลเขตท้องถิ่นอย่างที่สถานีวัดที่ภูเก็ตมีก็จะยิ่งแม่นยำขึ้นไปอีกครับ ค่ะ SFI สูง KP ต่ำ แล้วมีเครื่องมือที่ช่วยดูแบบเรียลไทม์มาคะว่า ตอนนี้มีสัญญาณ TEP เกิดขึ้นจริง ๆ หรือยัง มีครับ และสำคัญมากๆด้วย คือเครือข่ายรายงานสัญญาณอัตโนมัติอย่าง WSPRnet อ่านว่า WhisperNet แล้วก็ PSK Reporter ครับ อ๋อ ที่เป็นแผนที่ออนไลน์ ใครได้บ้าง ให้เฝ้าดูเส้นทางที่มันวิ่งไปทางใต้เลยครับ ไปทางออสเตรเลียในช่วงเย็น ค่ะ ๆ ถ้าเห็นมีเส้นสัญญาณข้ามเส้นศูนย์สูตรโผล่มาเมื่อไหร่ นั่นแหละครับ สัญญาณเตือนว่า TEP กำลังจะมาแล้ว นอกจากนี้ก็มีพวกซอฟต์แวร์พยากรณ์อย่าง VOACAP ที่ช่วยวางแผนคร่าวๆได้เหมือนกัน น่าสนใจมากเลยค่ะ ที่เรื่องนี้มันเชื่อมโยงกับงานวิจัยในไทยโดยตรงด้วย อย่างเครือข่าย Sea Lion ที่มีมช กับสจรร่วมอยู่ ที่เขาศึกษาพวก EPB หรือ Spread F เพราะมันไปรบกวนสัญญาณดาวเทียม ใช่ครับ และนี่คือจุดเชื่อมโยงที่นักวิทยุสมัครเล่นควรรู้ไว้เลย เพราะไอ้เจ้าความผิดปกติ EPB หรือ Spread F ที่นักวิจัยใน Sea Lion เขากำลังศึกษา และพยายามจะพยากรณ์เพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบต่อ GPS หรือดาวเทียมเนี่ย ค่ะ มันคือปรากฏการณ์เดียวกันเป๊ะๆกับที่พวกเรานักวิทยุสมัครเล่นกำลังมองหาเพื่อใช้ประโยชน์ในการติดต่อ TEP อ๋อ จริงด้วย ดังนั้นถ้ารายงานหรือพยากรณ์จากหน่วยงานเหล่านี้เขาบอกว่าคืนนี้มีโอกาสเกิด EPB หรือ Spread F สูง นั่นก็เหมือนเป็นการบอกใบ้ไกลๆว่าคืนนี้อาจจะมีโอกาสเกิด TEP สูงไปด้วยนั่นเองครับ สุดยอดเลยค่ะ เหมือนเอาปัญหาของคนอื่นมาเป็นโอกาสของเราได้เลยนะเนี่ย แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่าอย่างไร สรุปก็คือ TEP เป็นโอกาสทองจริงๆค่ะสำหรับการติดต่อสื่อสารระยะไกลมากๆ ด้วย VHF ซึ่งมันก็ท้าทาย แต่ก็คุ้มค่ามากๆ ครับผม ประเทศไทยเราโชคดีมากที่มีตำแหน่งที่ตั้งอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ คือตรงแนวยอดของ EIA พอดีทำให้เราได้เปรียบ การจะใช้ TEP ให้สำเร็จก็ต้องอาศัยความเข้าใจวิทยาศาสตร์เบื้องหลังพอสมควรนะคะ ทั้งเรื่อง EIA ESF FAI ครับ ต้องรู้จังหวะเวลาที่ใช่ ทั้งวัฏจักรสุริยะ ฤดูกาลแล้วก็เวลาในแต่ละวัน ต้องมีอุปกรณ์ที่เหมาะสม โดยเฉพาะสายอากาศดีๆ กับโหมดดิจิทัล แล้วก็ต้องรู้จักใช้เครื่องมือติดตามสภาวะ ติดตามเส้นทางสัญญาณแบบเรียลไทม์ด้วย และที่สำคัญอย่าลืมเรื่องกฎระเบียบของกสทช ด้วยนะครับ แน่นอนค่ะ ต้องใช้งานภายใต้กฎระเบียบ ครับแก่นของมันจริงๆ ก็คือการมองเห็นโอกาสในสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นปัญหานะครับความปั่นป่วนใน Ionosphere Tangent 00เนี่ยมันกลายเป็นสะพานเชื่อมการสื่อสารที่น่าอัศจรรย์ทำให้ย่าน 6 เมตรหรือ Magic Band เนี่ยสมชื่อของมันจริงๆ โดยเฉพาะสำหรับพวกเราในประเทศไทย ในช่วงที่ดวงอาทิตย์ยังคงมีกิจกรรมสูงแบบนี้ครับ สุดท้ายนี้มีคำถามทิ้งท้ายให้ลองคิดตามกันเล่นๆนะคะ ในเมื่อเรารู้แล้วว่า TEP มันอาศัยโครงสร้างที่เรียงตัวตามสนามแม่เหล็กโรคหรือ FAIs ที่ค่อนข้างเป็นระเบียบแต่ก็เกิดขึ้นแค่ชั่วคราว ถ้าในอนาคตเทคโนโลยีการตรวจวัดแล้วก็สร้างแผนที่ Ionosphere แบบ 3 มิติแบบเรียลไทม์มันละเอียดแล้วก็แม่นยำขึ้นมากๆเลยเนี่ย ครับ มันจะเป็นไปได้ไหมคะที่เราจะไม่ใช่แค่พยากรณ์ว่า TEP เปิดหรือปิด แต่เราอาจจะสามารถเล็งหรือนำทางสัญญาณของเราให้เกาะไปตามโครงสร้าง FAIs เหล่านี้ไปยังเป้าหมายที่เราต้องการได้แบบแม่นยำยิ่งขึ้นไปอีก โห น่าคิดนะคะว่าอนาคตของการสื่อสารแบบนี้จะเป็นยังไงต่อไปค่ะ